สวัสดีครับโดนนี้นะครับมาคุยกันหนึ่งหัวข้อหนึ่งที่ผมอยากจะทำคลิปนี้มานานแล้วนะครับก็คือหัวข้อเลนส์ EF กับเลนส์ RF นะครับถ้าเราซื้อกล้องตระกูล R มาแล้วเนี่ยเราจะใช้ EF หรือเราใช้ RF ดีแล้วก็ข้อดีข้อเสียของ EF กับ RF นะครับที่มันมีความแตกต่างกันในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับจะมีอะไรบ้างติดตามชมในคลิปนี้กันเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมทำขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อพูดคุยกันด้วยนะว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับสิ่งที่ผมมาพูดในวันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดเลยนะครับส่วนหนึ่งมาจากการใช้งานจริงที่ผมไปใช้งานมานะแล้วผมรู้สึกยังไงกับมันบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาพูดคุยในคลิปนี้นะครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะครับใครที่ใช้กล้อง Canon นะครับตระกูล R เรารู้อยู่แล้วว่าเลนส์ RF ที่เขาออกมาใหม่ปัจจุบันเนี้ยมันยังไม่มีของ Third Party ไม่ใช้มันมีเฉพาะของค่ายซึ่งเลนส์ก็ยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่เขาก็ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับตัวน่าสนใจล่าสุดที่ผมไปเห็นมาก็คือตัวซูมที่มันเป็น 28-70 f 2.8 นะครับเป็นตัวหนึ่งที่ผมมองว่าดีแล้วเขาจะออก 16 28 f 2.8 มาอีกนะครับเป็นตระกูล RF นะราคาน่าจะเปิดมาพอๆกันนะไม่น่าจะห่างกันเท่าไหร่นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ใช้กล้อง Canon ตระกูล R นะที่อยากจะได้เลนส์ซูมสำหรับสายทำงานทั่วๆไปเนี่ยในราคาที่มันไม่ได้โดดไปมากเนี่ยก็มีเลนส์ทางเลือกไม่ใช้มากยิ่งขึ้นนะครับเป็นเลนส์ของ RF Mount โดยตรงเลยนะครับแต่ด้วยความที่ว่าเลนส์ RF ที่เขาออกมานะครับพวกเลนส์ที่ไม่ได้เป็นเกรดโปรมากเนี่ยมันออกมาโดยลักษณะที่มันค่อนข้างที่จะแปลกไปสักนิดนึงนะครับอย่างเช่นแบบว่าพวกเลนส์ซูมอย่างเงี้ยในค่าลดแสงที่มันออกมาแบบว่าค่อนข้างที่จะแคบเลยนะครับแต่ถ้าอยากจะได้ค่าลดแสงที่มันดีๆเป็นเลนส์เกรดโปรขึ้นมาเลยเนี่ยอาจจะต้องจ่ายราคาที่มันค่อนข้างสูงแล้วมันสูงกว่าประมาณนึงเลยคือเหมือนว่า Canon เขายังปล่อยเลนส์ออกมาไม่ครบไลน์นะก็คือจะมีเลนส์เกรดธรรมดาแล้วมันก็เกรดสูงเลยถ้าเกิดจะไปเอาตัวดีๆนะครับคือมันยังเว้นช่วงกลางๆไว้อยู่ซึ่งในปัจจุบันเขาก็เริ่มจะออกตัวกลางๆออกมาแล้วให้เลือกซื้อมาใช้งานกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่แน่นอนมันยังมีไม่หลากหลายมากนะฉะนั้นทางเลือกหนึ่งของเราที่เราใช้กล้อง Canon เนี่ยการไปหาเลนส์ราคากลางๆนี่แหละแต่ว่าเรามาต่ออะแดปเตอร์ใช้กับกล้อง Canon กันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักอะแดปเตอร์ที่มันต่อเข้ากับกล้อง Canon นะคือกล้องตระกูล R นะครับมันจะมีอะแดปเตอร์ที่ชื่อว่า EF to EOS R นะครับสามารถไปเอาเลนส์เก่าๆของยุค DSLR นะครับมาต่อผ่านอะแดปเตอร์แล้วก็มาใช้กับตัวกล้องได้ค่อนข้างเกือบจะเต็มระบบนะครับมันเป็นเลนส์ที่ต่อผ่านอะแดปเตอร์นะครับแต่ว่าการทำงานกับตัวกล้องมันเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับเรื่องระบบโฟกัสอะไรใช้งานได้เลยนะครับคือสามารถใช้ไปรับงานถ่ายภาพเอาไปถ่ายภาพทั่วไปจนถึงขั้นมืออาชีพใช้งานได้เลยนะครับแต่แน่นอนนะครับการที่เราเอาเลนส์มาต่ออะแดปเตอร์เพื่อแปลงใช้กับตัวกล้องเนี่ยมันก็ต้องมีข้อจำกัดของมันบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องข้อจำกัดของเลนส์ EF แล้วก็เลนส์ RF กันแต่เดี๋ยวจะไปพูดกันอีกช่วงหนึ่งนะครับและเลนส์ EF นะครับยุค DSLR เนี่ยมันก็มีเลนส์ให้เลือกแบบหลากหลายตัวมากบางตัวผมไปเดินที่ตลาดมือสองที่สะพานเหล็กผมยังไม่เคยเจอเป็นเลนส์ฟิกแบบกว้างมากๆฟิตอายได้เลยนะมันมีเลนส์อะไรแบบแปลกๆค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงเลนส์ที่ผมไม่ได้มองว่าแปลกหรอกแต่มันก็มีมาร์ค1มาร์ค2เช่นแบบ200 f 2.8เนี่ยมันก็จะมีตัวมาร์ค1มาร์ค2มันคือมันมีเยอะมากๆครับเลนส์ EF นี่แบบว่าเยอะโคตรๆนะครับและไอความเยอะของมันเนี่ยมันก็จะมีเลนส์ตัวเก่ากับตัวใหม่ซึ่งการเอามาใช้งานกับกล้องยุคใหม่เนี่ยมันก็จะให้ประสิทธิภาพที่ไม่เหมือนกันเลนส์ตัวใหม่มันก็จะทำงานได้ดีกว่านะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับก็ด้วยสาเหตุที่ว่าเลนส์ EF มันมีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะกว่า RF พอสมควรนะมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ใช้กล้องนะครับฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าข้อดีข้อจำกัดของเลนส์ RF เมาส์กับ EF เมาส์มันมีดีเสียแตกต่างกันบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับอันแรกก่อนเลยนะครับขอเริ่มจาก RF Mouse เลยนะครับ RF Mouse นี่เป็นเมาส์โดยตรงสำหรับกล้องตระกูล R นะครับผมซื้อมาใช้ประมาณ3ตัวนะครับมี85 f 2 35 1.8 แล้วก็16 2.8 เป็นเลนส์ขอบเงินทั้งหมดเลยนะคือไม่มีตังค์ไปซื้อเลนส์ขอบแดงนะครับมันราคาค่อนข้างโดดไปไกลนะพวกนั้นนะแต่จริงๆขอบเงินตัวที่ผมชอบมากก็คือตัวนี้ครับ85 f 2นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ราคาไม่แพงให้คุณภาพภาพออกมาได้ดีมากๆนะครับฟังก์ชันอะไรของมันเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากนะกับเลนส์ขอบเงินที่เป็นเลนส์ฟิกนะครับพอเอามาเสียบกับ R6 ของผมเนี่ยมันใช้งานได้เต็มระบบทุกรูปแบบเลยนะครับฟังก์ชันในกล้องกับเลนส์ใช้งานได้ครบฟังก์ชันและทำงานได้ทุกระบบเลยไม่มีติดขัดอะไรเลยนะครับถือว่าเป็นเลนส์ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับสำหรับข้อดีของเลนส์ RF ที่ผมเจอมาอันแรกเลยก็คือเรื่องการทำงานที่มันเต็มระบบทุกอย่างนะครับเป็นเมาส์ตรงนะครับโฟกัสไวฟังก์ชันในตัวกล้องอย่างเช่นโหมด AV 1/8 ในโหมดวิดีโอนะครับสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อทำให้ภาพเนี่ยแสงมันขึ้นลงแบบสมูทมากนะครับใช้ก็ได้กับเลนส์ RF ที่เป็น Canon แท้ๆด้วยนะ
เฉพาะ Canon RF เท่านั้นนะครับคือฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ผมใช้บ่อยมากๆในการถ่ายวิดีโอนะมันเป็นการคุมแสงโดยที่เราคุมแสงด้วยตัวเองไม่สามารถใช้งานได้กับเลนส์ EF นะครับหรือเลนส์ RF ที่เป็น Third Party ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับอันนี้ผมเคยลองมาแล้วนะครับ RF Mount ใช้งานได้เต็มระบบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นออโต้โฟกัสหรือฟังก์ชันในตัวเลนส์อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากๆเลยครับข้อดีอันที่2นะครับเลนส์ของเขาที่ผลิตออกมาแต่ละตัวเนี่ยโอ้โหมันพัฒนาจากเลนส์ยุค DSLR ไปอีกคือผมใช้แค่เลนส์ขอบเงินนะแต่ก็รู้สึกได้แล้วว่าโหเลนส์ขอบเงินมันให้ภาพออกมาที่ค่อนข้างที่จะคมมากๆแล้วการเก็บรายละเอียดไฟล์ของภาพเนี่ยมันให้ออกมาได้ดีกว่าเลนส์ EF ที่ผมเคยใช้มาอีกประมาณนึงเลยนะครับอย่างเช่นเลนส์ตัว EF 50-1.8 กับ RF 50-1.8 เนี่ยออปติกภาพก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับเลนส์ RF นะครับภาพออกมาได้ที่คมกว่าและเก็บรายละเอียดได้ดีกว่าเลนส์ EF นะครับคือขนาดเลนส์ตัวเล็กมันยังเห็นผลเลยแล้วพวกตระกูลเลนส์ L ทั้งหลายที่เป็นขอบแดงที่เป็นเลนส์ฟิกนะผมไปดูตัวอย่างภาพมาคือภาพแบบกริบมากๆนะครับบางทีมันให้ภาพออกมาที่คมเกินไปด้วยซ้ำนะถ้าผมเอามาใช้จริงผมคงต้องไปลดพวกความคมในโปรแกรมไม่งั้นมันคมแบบคมเกินอ่ะมันคมแข็งเลยนะรายละเอียดตรงหน้าแบบริ้วรอยใบหน้านี่เก็บให้ครบเลยนะจริงๆคมตั้งแต่ไอตัวนี้นะ852ก็ถือว่าขับภาพออกมาได้ดีประมาณนึงแล้วนะคือผมใช้ตัวนี้ผมยังลดคมเลยถ้าเป็นไอพวกนั้นก็คงไม่เหลือนะครับแล้วก็พวกรายละเอียดขอบภาพอะไรพวกนี้ผมไปดูตัวอย่างมาคือโอ้สุดจริงๆนะครับและด้วยความที่ว่าเลนส์มันทำออกมาได้ที่ค่อนข้างดีนะครับเวลาที่เราไปขายต่อมือ2นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องราคาที่เราซื้อมาแล้วเราขายไปก็คือราคาขายต่อมือ2กับเลนส์ RF เนี่ยความรู้สึกส่วนตัวของผมนะคือราคามันไม่ค่อยตกมากจะตกมากก็พวกเลนส์ขอบเงินต่างๆแต่พวกเลนส์ขอบแดงที่ราคามันสูงๆเนี่ยผมว่าซื้อมาเนี่ยราคาปัจจุบันเนี่ยมันตกค่อนข้างยากบางทีไม่ตกแอบจะเพิ่มไปด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ที่ตลาดของโลกด้วยคือมันมีช่วงนึงญี่ปุ่นขึ้นราคาเลนส์มันก็เลยพุ่งขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยราคามันจะตกไปมากขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าพวกเลนส์กล้องเนี่ยเป็นสินค้าประเภทหนึ่งที่ราคามันตกค่อนข้างยากนะถ้าคุณไม่ทำความเสียหายกับตัวเลนส์เนี่ยผมว่าเลนส์มันราคาไม่ค่อยตกนะครับดูแลรักษามันดีๆนะส่วนมากคนถ่ายรูปจะดูแลรักษากล้องและเลนส์ดีอยู่แล้วนะครับข้อดีที่ผมเจอกับเลนส์ RF อีกอันนึงนะครับถ้าพวกตระกูลเลนส์ฟิกนะครับพวก85 f2 35 1.8 24 f 1.8 นะครับที่มันราคาแบบ 20,000 กว่าบาทในราคา11,000นะเขาจะแถมฟังก์ชันมาโครมาให้ด้วยซึ่งไอ้ฟังก์ชันมาโครมันเป็นฟังก์ชันมาโครที่สามารถถ่ายใกล้สินค้าได้อัตราส่วน2:1นะครับตัวมันเองไม่ใช่เป็นมาโครแท้แต่มาโครแถมเนี่ยมันสามารถทำให้เราถ่ายภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นผมยกตัวอย่างเช่นตัวที่ผมมีนี่เลยครับคือ85 f2 เนี่ยปกติ85มิลระยะการถ่ายใกล้สุดของมันเนี่ยจะอยู่ประมาณ80เซน90เซนประมาณนี้นะก็คือแบบว่ายื่นมือไปอย่างเงี้ยคือถ่ายไม่ได้แล้วแต่กับไอ้ตัวนี้ประกบกับ R6 สามารถถ่ายได้นะครับมันเพิ่มโอกาสการถ่ายรูปให้เราได้หลากหลายมากขึ้นบางทีเราจะได้เล่นมุมแปลกๆเนี่ยมากขึ้นคือผมไม่ได้มองว่าเอามาถ่ายสินค้าใกล้ๆแล้วได้สินค้าแบบใหญ่ๆผมไม่ได้มองมุมนั้นผมมองว่าการถ่ายงานที่หลากหลายได้มากยิ่งขึ้นนะครับและยิ่งถ่ายวิดีโอเนี่ยบางทีต้องการจะ close up กับสินค้าที่มันใกล้มากยิ่งขึ้นเลนส์พวกนี้สามารถช่วยงานตรงส่วนนั้นได้ดีประมาณนึงเลยครับข้อดีอันถัดไปของเลนส์ RF นะครับอันนี้ส่วนตัวของผมนะผมชอบความที่ว่าเลนส์ตรงตูดมันเป็นขอบเงินเนี่ยพอมันมาประกบกับตัวกล้องเนี่ยผมรู้สึกชอบอันนี้ชอบส่วนตัวนะมันดูเท่ดีนะครับแล้วก็เลนส์ที่มันเป็นเมาส์ตรงพอมันมาประกบกันอย่างเช่น 85 f2 กับ R6 ของผมเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ยกล้องมันดูน่ารักนะกล้องมันดูน่ารักดูไม่ได้หนักมากแล้วพอมันเอาไปถ่ายงานจริงคือมันแม่นมันดีมันใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากนะครับกับเลนส์ของยุค RF นะครับต่อมาถึงข้อจำกัดของเลนส์ RF ที่ผมเจอมานะครับอันนี้ปัญหาหลักๆเลยนะครับก็คือเรื่องราคาของเลนส์ RF ต้องยอมรับว่าราคาค่อนข้างสูงกว่าคู่แข่งประมาณหนึ่งนะครับทำให้กลุ่มผู้ใช้หลายๆคนก็เลยเลือกที่จะไปซื้อเลนส์ EF มาใช้แทนนะครับเพราะว่าราคามันห่างกันเยอะจริงๆนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าเลนส์เนี่ยมันจะยังแบ่งช่วงอยู่ปัจจุบันมันยังมีเลนส์ระยะกลางๆเนี่ยออกมาไม่เยอะคือมันจะมีเลนส์ธรรมดาไปเลยก็คือแบบว่าราคาประมาณ10,000 20,000 20,000กลาง 30,000 ประมาณเนี้ยออกมาแล้วมันก็จะโดดไป5 6 70,000อะไรพวกนี้แล้วก็โดดไปไกลพวกนี้เลยนะครับคือถ้าเกิดคุณอยากได้เลนส์โปรพวกเลนส์ L เนี่ยคุณก็ต้องจ่ายเงินไปในราคาที่มันค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณงงไม่ถึงคุณจะได้เลนส์ในเกรดธรรมดามาที่มองแล้วมันอาจจะแปลกๆดูไปสักนิดนึงนะครับก็คือข้อจำกัดข้อต่อไปนะครับอันนี้ในความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับก็คือเลนส์ขอบเงินที่มันเป็นเลนส์ซูมเนี่ยค่า L เริ่มต้นมันดูให้มาแปลกๆไปสักนิดนึงนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรกับมันมากผมแค่รู้สึกว่ามันแปลกๆเฉยๆอย่างเช่นแบบว่า24 และ5 f4 ถึง f 7.1 เนี่ยครับคือพอไหลไปที่105เนี่ยค่า m มันจะไหลไป 7.1 ซึ่งเป็นค่ารูปแสงที่ค่อนข้างที่จะ
แคบประมาณหนึ่งเลยนะครับหรือพวกเลนส์ซูมต่างๆมันจะให้ค่า f มาแบบว่าที่แปลกประหลาดไปสักนิดนึงคือค่า f เริ่มต้นมันค่อนข้างแคบอย่างเช่น16 30เนี่ยเริ่มต้นค่า f ก็ 4.5 อย่างเงี้ยครับมันแอบแคบไปค่อนข้างเยอะแต่ผมพอเข้าใจได้นะพอค่า f มันให้แคบเนี่ยตัวเลนส์มันก็จะเล็กลงแต่ในบางคนที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการให้ค่ารวบแสงมันกว้างขึ้นหน่อยนึงซึ่งมันก็เป็นเหมือนว่าบังคับทางอ้อมว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ค่ารวบแสงที่มันดีกว่านี้คุณจะต้องจ่ายเงินเพื่อไปซื้อเลนส์ L เลยอย่างเช่น 24-105 f 4-7.1 เนี่ยถ้าคุณต้องการ 24-105 ที่เป็น f 4ท้วนนะครับอันนี้พูดในราคามือ2เลยนะ 24-105 f ที่มันเป็น f ไหลตัวขอบเงินนะครับราคาตัวนี้อยู่ประมาณ 10,000 บวกลบนะครับส่วน 24-105 ที่เป็น f4l นะครับราคาอยู่ประมาณ 30,000 นะครับราคามันต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับมือใหม่ที่ไม่ได้มีงบประมาณสูงมากเนี่ยถ้าจะเล่นตัว RF ก็ต้องมาเล่นตัว f4-7.1 แทนนะครับข้อจำกัดของเลนส์ RF อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเลนส์ Third Party ยังไม่ออกมาให้ใช้นะครับในระบบ Full Frame นะปัจจุบันออกแค่ระบบ APS-C ของ Sigma มานะครับแล้วตัวผมเองผมก็เดาไม่ค่อยออกนะว่า Canon จะเปิดให้เลนส์ Third Party มาทำในช่วงไหนนะครับจริงๆผมเคยทำวิเคราะห์เป็นคลิปไว้นานแล้วนะเรื่องเกี่ยวกับ RF Lens Third Party นะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับข้อเสียของเลนส์ RF อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมมองว่าอาจจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับใครบางคนเลยนะก็คือเลนส์ RF นะครับใช้ได้กับกล้องตระกูล R เท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น APS-C หรือ Full Frame นะครับคือมันใส่ด้วยกันได้ถ้าเป็นเลนส์ Full Frame เนี่ยใส่ APS-C ได้ใช้งานได้เต็มระบบเพียงแค่ระยะมันโดนครอปเลนส์ของ APS-C ใส่บน R Full Frame ก็ได้แต่ว่ามันก็จะโดนครอปมาแล้วก็จะครอปพิกเซลด้วยนะครับแต่เราไม่สามารถเอาเลนส์ RF เนี่ยไปใส่พวกกล้อง DSLR ตัวเก่าๆได้พวกเมาส์ EF EFS พวกนี้ใส่ไม่ได้เมาส์ EFM ก็ใส่ไม่ได้นะครับซึ่งมันจะต่างจากเลนส์ EF นะครับที่มันสามารถใส่ได้แบบแทบจะหมดเลยนะครับถ้าเรามีอะแดปเตอร์นะครับก็สำหรับ RF เมาส์ก็จะเป็นประมาณนี้นะแต่เรื่องราคากับ RF เมาส์ที่มันมีราคาสูงพวกเลนส์ L นะครับในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่าถ้าคุณมีงบประมาณที่เพียงพอคุณซื้อไปใช้ทำงานเนี่ยคุณซื้อได้เลยครับเพราะยังไงคุณขายต่อได้ราคาแน่นอนนะครับถ้าคุณซื้อไปใช้ทำงานจริงใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็คืนทุนให้กับคุณแล้วที่เหลือก็เป็นกำไรแล้วนะครับพอคุณเลิกถ่ายรูปเนี่ยคุณยังขายเลนส์ที่ยังได้ราคาอยู่นะครับในมุมมองผมมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มนะครับกับเลนส์ RF ของ Canon นะครับก็สำหรับเลนส์ RF Canon ก็เป็นประมาณนี้นะครับต่อไปเป็นเรื่องเลนส์ EF บ้างนะครับข้อดีข้อจำกัดของเลนส์ EF นะครับมีอะไรบ้างครับข้อดีอันแรกเลยของเลนส์ EF นะครับก็คือมีให้เลือกหลายตัวมากๆนะครับมันมีเยอะมากๆเยอะจริงๆนะครับมันมีตั้งแต่เลนส์ยุค30 ปีก่อนยันมาเลนส์ยุคใหม่ๆที่ประมาณสัก4-5 ปีที่แล้วนะครับยังดีอยู่นะครับมีให้เลือกเยอะมากๆในตลาดมือ2นี่มีแบบเกลื่อนนะครับมือ1ก็มีขายนะแต่ผมแนะนำถ้าคุณซื้อเลนส์ EF เนี่ยไปหาซื้อมือ2ดีกว่าราคามันคุ้มกว่ากันเยอะมากๆนะครับเลนส์ EF เป็นเลนส์ที่มีให้เลือกเยอะและมีหลากหลายราคาตั้งแต่เลนส์เกรดปกติเกรดถูกลงมาเลยจนไปถึงเกรดแพงอย่างเช่นตัวนี้นะครับ70-200 f 2.8 L ตัวแรกตัวไม่มีกันสั่นนะครับตัวนี้เป็น70-200ที่ถูกที่สุดในโลกนะที่เป็น f 2.8 นะครับตัวนี้ราคาประมาณไม่ถึง 20,000 แล้วนะปัจจุบันนี้ประมาณหมื่นปลายๆหรือ 20,000 ต้นๆนะครับคุณก็ได้70-200มาถือเท่ๆถือหล่อๆไปเดินถ่ายรูปได้แล้วนะครับจนคุณก็สามารถแบบเพิ่มตังค์ไปเนี่ยไปซื้อตัว Mark 2 Mark 3 มาใช้งานได้ดีๆเลยนะครับถ้าเกิดคุณซื้อมาใช้กับพวกตระกูล R นะผมแนะนำตัวที่เป็น Mark 2 ขึ้นมานะตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเหตุผลยังไงก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับก็ลองไปดูได้นะครับที่คลิปนั้นนะครับข้อดีอันต่อไปของเลนส์ EF นะครับข้อดีข้อนี้เป็นข้อดีที่ดีมากๆนะครับในมุมมองของผมนะครับก็คือเลนส์ EF เนี่ยเราสามารถเอาไปต่อกับกล้องเก่าๆพวก DSLR ได้จริงๆมันเป็นเลนส์ของ DSLR นี่แหละแต่ว่าการที่จะมาใช้กับกล้องตระกูล R เนี่ยเราต้องต่อผ่านอะแดปเตอร์นะครับพอมาต่อผ่านอะแดปเตอร์เนี่ยเราก็สามารถเอาเลนส์เก่าๆเนี่ยมาใช้งานกับกล้องยุคใหม่อย่างพวกตระกูล R ได้ครับแล้วพวกอะแดปเตอร์ของตระกูล R นะครับปัจจุบันเนี้ยมีพวก Third Party เนี่ยออกมาทำกันค่อนข้างที่จะหลายแบรนด์นะครับและหลากหลายราคามากนะครับอย่างของผมเนี่ยผมใช้เป็นของค่ายโดยตรงเลยนะเพราะว่าผมต้องการประสิทธิภาพที่ดีที่สุดแล้วก็ความแข็งแรงของเมาส์ดีที่สุดนะครับแล้วสำหรับคนที่งบน้อยนะครับก็จะมีอะแดปเตอร์ที่ราคาแบบหลักพันต้นๆ 2,000 3,000 อะไรพวกนี้ก็จะมีให้เลือกใช้ค่อนข้างหลากหลายนะครับสำหรับใครที่สนใจอะแดปเตอร์ EF to EOS R นะครับผมจะแปะลิงก์ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับมีอยู่หลากหลายตัวเลยที่ผมจะแปะไว้ให้นะครับทั้งของค่ายแล้วก็ของนอกค่ายในตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับกดดูได้ทางด้านล่างคลิปนี้เลยครับและเลนส์ EF เนี่ยมันไม่ได้ต่อได้กับกล้องตระกูล R เท่านั้นนะครับมันจะมีอีกเมาส์นึงที่สามารถใช้ได้ก็คือ EFM นะครับเป็นพวกตระกูล M50 M6 เป็นกล้องมิเนอร์เลสตัวเก่าๆนะครับสามารถไปซื้ออะแดปเตอร์ EF to EOS M ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะ EF นี่เราไปต่อได้ทั้งกล้อง DSLR กล้องมิเนอร์เลสที่มันเป็นอีกเมาส์นึงก็สามารถใช้ได้หรือถ้าอีกมุมนึงนะครับที่ผมมองว่าอาจจะเป็นไปได้ก็คือ
คุณไปใช้กล้อง Sony แล้วคุณไม่มีเลนส์ไม่มีงบที่จะไปซื้อเลนส์ Sony ด้วยก็ซื้ออะแดปเตอร์แปลงนะครับเปลี่ยนจากเลนส์ EF เนี่ยไปใช้กับ Sony ได้ด้วยนะครับแต่แน่นอนถ้ามันเป็นเลนส์ที่มันใส่กันต่างค่ายเนี่ยประสิทธิภาพการทำงานของตัวกล้องนั้นมันจะทำงานได้ไม่เต็มระบบเหมือนที่มาใส่กับในค่ายเดียวกันอย่างแบบว่าถ้าเอา EF มาใส่ตระกูล R เนี่ยมันจะทำงานได้ค่อนข้างดีทั้งภาพนิ่งและวิดีโอนะครับแต่ถ้าไปใส่กับพวก Sony เนี่ยอาจจะโดนจำกัดโฟกัสอาจจะเปิดโซนไม่ได้อาจจะใช้งานได้แค่ Face Detection หรือ Contrast Detection อะไรพวกนี้นะครับใช้กับวิดีโออาจจะไม่ค่อยเหมาะอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่จะลองไปใช้กล้อง Sony นะครับและไม่มีเลนส์ที่จะไปซื้อเลนส์โดยตรงมาใช้เนี่ยเราสามารถซื้ออะแดปเตอร์เนี่ยแปลงผ่านได้ด้วยนะครับและอะแดปเตอร์ของ Sony ที่มาต่อกับ EF เนี่ยมีหลายตัวเลยนะครับมีตั้งแต่แบบหลักพันกว่าจนไปถึงหลักหมื่นพวก Metabone Sigma ผมจำไม่ได้ว่าเป็น MC21 หรือ MC11 พวกนี้นะครับตัวเป็นหมื่นเลยนะก็จะใช้งานได้เต็มระบบมากขึ้นหรือถ้าจะใช้แบบทั่วไปก็ของ Viltrox พวกนั้นนะครับก็จะมีราคาที่ถูกลงมาแต่ฟังก์ชันก็จะโดนจำกัดลงมาแต่ผมว่าเป็นข้อดีมากนะที่สามารถไปใส่เลนส์ต่างค่ายได้นะครับฉะนั้นเลนส์ EF เนี่ยมันเอาไปต่อได้หลากหลายมากๆนะครับเหตุผลข้อต่อไปของเลนส์ EF นะครับก็คือพอมันใส่กับอะแดปเตอร์เนี่ยมันเอามาใช้กับตัวกล้องเนี่ยระบบออโต้โฟกัสนี่ทำงานได้ดีกว่ากล้อง DSLR ในบางตัวซะอีกนะครับระบบออโต้โฟกัสที่มันทำงานออกมาได้เนี่ยทำงานออกมาได้ดีมากนะครับคือมันไม่ได้เต็มระบบแบบ 100% หรอกแต่ว่ามันเอามาใช้งานจริงเนี่ยมันใช้งานถ่ายได้เลยนะครับถ้าเป็นเลนส์ยุคใหม่ๆหน่อยนะระบบออโต้โฟกัสดีแบบมันใช้งานถ่ายแอคชั่นถ่ายอะไรพวกนี้ได้เลยนะแต่มันอาจจะมีจังหวะหน่วงๆบ้างเล็กน้อยตามลักษณะเลนส์ที่มันต่ออะแดปเตอร์นะครับก็จะมีข้อจำกัดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่โดยรวมมันใช้งานออกมาได้ดีมากนะแต่ว่ามันต้องเป็นเลนส์ที่ยุคใหม่ๆหน่อยนะครับถ้าเลนส์ยุคที่มันเก่ามากๆเนี่ยระบบโฟกัสมันยังเป็นระบบเก่าอยู่กับกล้องตระกูล R ทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็น Face Detection กับ Contrast Detection ที่มันมาเป็น Dual Pixel ก็คือจริงๆมันเป็น Hybrid Focus แหละถ้ามันไปใช้พวกเลนส์ตัวเก่ามากๆเนี่ยมันก็จะไปเริ่มที่ข้อเสียข้อแรกก็คือเลนส์บางตัวของมันเนี่ยที่มันเก่ามากๆมันผลิตมาในยุคเมื่อ 20-30 ปีแล้วเนี่ยพอมันมาใส่กับเลนส์ยุคใหม่ๆครับมันทำให้ระบบออโต้โฟกัสของมันเนี่ยลวนนะครับวืดวาดบ้างถ่ายยากบ้างนะครับจริงๆไอ้ปัญหาเนี้ยผมว่าเจอกันหลายคนกับคนที่ใช้เลนส์ยุค EF เก่าๆก็จะเจอเหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับตัวที่ผมเพิ่งยกขึ้นมาให้ดูนะครับ70-200 f2.8L ตัวไม่มีการสั่นตัวแรกนะครับตัวนี้พอมันมาติดกับ R6 ของผมเนี่ยคือมันเป็นเลนส์ไม่มีการสั่นพอมันติดกับบอดี้ที่มีการสั่นมันช่วยกันสั่นในภาพได้จริงแต่ระบบโฟกัสมันจะเป็นระบบโฟกัสแบบเก่าอยู่นะครับฉะนั้นเวลาโฟกัสเนี่ยมันจะโฟกัสวืดวาดค่อนข้างที่จะเยอะนะครับใครที่จะมาใช้เลนส์เก่าๆกับกล้องตระกูล R เนี่ยคุณอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องระบบโฟกัสของมันสักนิดนึงอาจจะใช้เซอร์โวไม่ได้อาจจะมาเปลี่ยนใช้เป็นวันช็อตแทนอะไรพวกนี้นะครับจริงๆมันสามารถเอามาใช้งานได้แต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้เรื่องเลนส์ของมันหน่อยแล้วเราก็มาแก้ไขปัญหาว่าถ้ามันเป็นเลนส์ตัวนี้มันอาจจะใช้ถ่ายงานแต่ว่าภาพนิ่งแบบพอร์เทรตอะไรพวกนี้ได้แต่พอไปถ่ายแอคชั่นอาจจะไม่เหมาะอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องมาเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะครับกับเลนส์แต่ละตัวนะถ้าใครจะมาซื้อเลนส์ EF ใช้นะก็แนะนำให้ซื้อที่มันเป็นเลนส์ยุคใหม่ขึ้นไปสักหน่อยนึงนะครับแบบปี 2010 ขึ้นไปอย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นเลนส์ยุคใหม่นะถึงมันจะเก่าแล้วแต่มันก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีอย่างเช่น70-200อีกแล้วนะครับพูดถึงตัว Mark II เนี่ยจากที่ผมไปลองเล่นมาจริงๆนะมันดีกว่าตัวนี้เยอะโลกเปลี่ยนผมยังอยากจะขายตัวนี้ไปเล่นตัว Mark II เลยนะไอตัวนั้นดีกว่ากันเยอะมากๆนะครับเลนส์คมกว่าด้วยโฟกัสนี่ดีกว่าเลยถ่ายรถได้นะครับไอตัวนี้ไปถ่ายรถมันก็ถ่ายได้แต่ว่ามันอาจจะแบบว่ามีจังหวะกระชากค่อนข้างเยอะอาจจะได้ภาพมาไม่เท่ากับไอตัวนั้นนะครับจริงๆมันก็มีหลากหลายตัวก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เลนส์ EF จะต้องพบเจอนะครับแต่ถ้าเป็นเลนส์ที่มันยุคใหม่ๆเนี่ยอย่างที่ผมไปใช้ตัว Mark II กับ Mark III ที่เป็น 70-200 เนี่ยของ Canon ผมได้ลองมาทั้ง2ตัวเลยนะคือมันทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เลนส์ที่เป็นเลนส์ต่างค่ายอย่างเช่นของ Tamron 150-600 G2 ที่ผมใช้มาเนี่ยเป็นเลนส์ยุคใหม่ๆหน่อยเอามาติดกับ R6 เนี่ยใช้งานได้ดีมากๆนะครับคือระบบโฟกัสมันโดนอัปเกรดไปแล้วนะครับใครจะซื้อเลนส์ EF นะครับแนะนำให้ไปลองเล่นก่อนนะครับแล้วก็ลองเล่นมันนานๆหน่อยเดินเข้าเดินออกลองถ่ายเปิดเซอร์โบเปิดวันช็อตอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปลองใช้กันดูนะครับข้อจำกัดของเลนส์ EF อีกเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องที่ว่าพอมันไปประกบกับบอดี้ตระกูล R เนี่ยกล้องมันตัวใหญ่ไปเลยนะเมื่อเทียบกับเลนส์ RF โดยตรงนะครับคือเลนส์ EF ก็เป็นเลนส์ยุคเก่านะแต่พอมันประกบกับอะแดปเตอร์คือตัวมันก็ยื่นออกไปแล้วเลนส์ของ EF ยุค DSLR เนี่ยของ Canon ถ้าเป็นพวกตัวโปรมันก็จะใหญ่เป็นเรื่องปกตินะครับอย่างเช่น70-200 2.8 ตัวนี้นะครับพอมันมาประกบเข้ากับตัวบอดี้ตระกูล R เนี่ยโอ้ตัวใหญ่เลยนะครับก็ความใหญ่ความหนักก็พอกับกล้องยุค DSLR เลยนะครับแต่ถ้าคุณมาประกบกับ RF 70-200 ตัวที่มันเป็นยืดหดได้นะครับตัวนั้นน้ำหนักประมาณโลนิดๆเองนะครับแล้วพอมาประกบกับบอดี้เนี่ยเป็นกล้องที่ดูแบบน่ารักไปเลยนะแต่พอเอาไอ้ตัวเลนส์70-200ตัวเก่าไปใช้เนี่ยโอ้โหกล้องมันจะดูตัวใหญ่
เทอะทะไปอีกประมาณนึงเลยนะครับและข้อจำกัดอีกเรื่องนึงของเลนส์ EF นะครับก็คือมันเอามาใช้งานกับตัวกล้องได้ไม่เต็มระบบแบบ 100% นะครับอย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยก็คือเรื่องระบบโฟกัสนี่ถ้าการใช้ถ่ายงานทั่วไปถ่ายพอร์ตเทรตถ่ายเล่นๆถ่ายคลิปอะไรพวกนี้ไม่รู้สึกมันจะไปรู้สึกก็ตอนที่ถ่ายแอคชั่นอย่างเช่นถ่ายบอลอย่างเงี้ยผมไปติดกับแทมลอน150/100 G2 พอมันไปถ่ายบอลจริงๆเนี่ยมันจะมีจังหวะที่ต้องรอแป๊บหนึ่งคือเหมือนแบบมันประมวลผลแป๊บนึงแต่คือมันถามว่ามันถ่ายออกมามันตามจิกหนึบอะไรไหมหนึบแต่มันเหมือนมันมีจังหวะที่มันต้องรอแป๊บหนึ่งเสี้ยววินาทีหนึ่งผมว่ามันจะมีปัญหากับคนที่ถ่ายงานในลักษณะแบบนี้แหละที่มันอาจจะแบบว่าพลาดโมเมนต์ไม่ได้เลยแบบว่าแค่ครึ่งวินาทีก็พลาดไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะมีจังหวะเสี้ยวนึงจริงๆนะครับในระบบออโต้โฟกัสนะคือผมลองกับพวกเลนส์ EF ตัวอื่นๆด้วยก็เป็นเหมือนกันนะครับแต่พอผมเปลี่ยนมาใช้ RF นะครับมันรู้สึกว่ามันปึ๊บปั๊บมากกว่าคือกดปุ๊บแล้วมันไปเลยแต่ของ EF มันอาจจะแบบรอติดนึงนะครับก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับแล้วก็เรื่องที่มันใช้งานไม่เต็มระบบก็อย่างเช่น AV1/8 ไม่สามารถใช้งานได้กับเลนส์ EF ที่ต่อผ่านอะแดปเตอร์นะครับผมก็เลยมองว่ามันอาจจะใช้งานได้ยังไม่เต็มระบบในจุดตรงนี้นะครับอันนี้กับกล้อง Canon R6 ที่ผมเจอมานะครับเป็นไงบ้างครับกับเลนส์เมาส์ RF และ EF ที่ผมได้นำมาพูดคุยในคลิปนี้นะครับจริงๆคลิปนี้ควรจะทำนานแล้วนะพอดีเพิ่งคิดออกนะครับแล้วก็ได้เขียนคอนเทนต์แล้วก็มานั่งพูดคุยกันนะครับผมว่าจริงๆมันอาจจะมีข้อดีข้อเสียที่มากกว่านี้แต่เพียงแค่ว่าตัวผมเองอาจจะไม่ได้รู้สึกนะสำหรับใครที่ใช้งานจริงๆมาหรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกทางด้านล่างคลิปนี้กันได้นะครับใครที่สนใจอะแดปเตอร์ EF to EOS R นะครับผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้นะครับกดเข้าไปดูกันได้นะครับก็เลนส์ RF กับเลนส์ EF นะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ถ้าส่วนตัวผมที่ผมมองนะครับถ้าใครที่คิดจะใช้ Canon ไปยาวๆนะครับอยากจะเล่นกล้องตระกูล R ชอบค่าย Canon เนี่ยซื้อ RF ใช้ไปยาวๆผมมองว่ามันจะคุ้มค่ากว่านะครับเพราะว่าเลนส์ RF เนี่ยมันไปต่อได้อีกในอนาคตนะครับมันปลดล็อกฟังก์ชันกับตัวกล้องเนี่ยใช้งานได้เต็มระบบแล้วมันดีจริงๆนะเลนส์ขอบเงินที่ผมซื้อมาใช้3ตัวเนี่ยผมว่ามันก็ดีเพียงพอต่อการใช้งานของผมแล้วนะครับแต่เลนส์ EF ก็ยังเป็นทางเลือกหนึ่งอยู่ดีนะครับที่สามารถซื้อมาใช้งานทั่วไปได้นะครับสำหรับช่างภาพที่อาจจะมีงบประมาณที่ไม่ได้สูงมากเลนส์ EF นะครับก็จะรองรับคนที่อาจจะซื้อกล้องสำรองที่เป็น DSLR มาสำรองไว้นะครับก็ใช้เลนส์ EF ต่อกันได้เพราะบอดี้สำรองของตระกูล DSLR พวก EF เนี่ยมันมีเลือกหลากหลายราคาเนี่ยหมื่นต้นๆยนต์บางทีไม่ถึงหมื่นก็มีนะผมเห็นกล้อง Canon 6D อย่างเงี้ยขายกันประมาณ 7-8 พันก็มีแต่ว่าสภาพก็จะยับๆหน่อยถ้าจะดีขึ้นมาหน่อยก็หมื่นกว่าบาทนะครับก็ซื้อเป็นบอดี้สำรองได้ใช้เลนส์ EF เนี่ยต่อเข้าได้เลยแต่ถ้าเป็นพวกตระกูล R เนี่ยถ้าเป็น full frame ตัวที่ถูกที่สุดที่ผมเจอก็คือ Canon EOS RP นะครับตัวนั้นราคาก็จะ 20,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับบอดี้สำรองก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ EF เนี่ยมันสามารถต่อได้ทั้ง mirrorless และ DSLR การใช้งานมันก็จะยืดหยุ่นขึ้นนะครับตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่ตัวเรานะครับว่าเราพอใจกับ RF หรือ EF มากกว่ากันนะครับต้องดูการใช้งานของตัวเราเป็นหลักนะครับและนี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมมานำเสนอในวันนี้กันนะครับแต่เพื่อนๆคนไหนที่มีความคิดเห็นอะไรก็สามารถพูดคุยเพิ่มเติมได้ทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับถือว่าเพื่อนๆมาแลกเปลี่ยนข้อมูลพูดคุยกันนะครับผมก็จะได้มีความรู้เพิ่มเติมไว้ใช้ประกอบในการทำคลิปครั้งต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ